ตอนนี้นะคะน้องทะเลอยู่ที่เทอร์มินอล21นะคะเดี๋ยวน้องทะเลวันนี้น้องทะเลจะต้องพูดดังๆนะเพราะเสียงนี้มันดังมากค่ะเป็นที่ถ่ายรูปอะค่ะเข้าใจไหมคะเป็นจุดถ่ายภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหอไอเฟลเป็นต้นเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพทางนี้จะถ่ายแบบเป็นภาพนิ่งมาให้ดูเนาะมาดูกันว่าสวยแค่ไหนเนาะไปดูกันเลยโกโก้ น